วันเดย์ทริปอยุธยาฉบับรถส่วนตัวเริ่มจากขี่ช้างแลพเนียดไหว้ศาลหลักเมืองแวะลาลูแบร์คาเฟ่พักกินก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กมิชลินไกด์ 2023 ต่อกันด้วยข้าวเหนียวปิ้งโบราณข้าวเม่าทอดและขนมครกมะพร้าวอ่อนพออิ่มท้องมุ่งหน้าไปที่สวนสัตว์ศรีอยุธยาไลออนพาร์คแวะถ่ายรูปกับน้องแสงแดดอุ้มน้องขับพี่พ่อหล่อและอื่นๆอีกมากมายขากลับไหว้หลวงพ่อรวยวัดตะโกกลับเข้าเมืองแวะทานอาหารเย็นที่ศาลาอยุธยาเราไม่ได้จองไว้อดนั่งเลยจ้าแต่ไม่เป็นไรเรายังมีท่าน้ำวิวก็ชมวิวหลักล้านได้เหมือนกันนะชมฉบับเต็มกันต่อเลยหลังจากไหว้ศาลหลักเมืองอยุธยาเสร็จแล้วก็ข้ามฝั่งมาได้เลยวังช้างอยุธยาแลพเนียดหากไปในวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์จะได้ชมโชว์ความสามารถของน้องช้างประกอบกับเสียงดนตรีมีคนพากย์และเสริมด้วยกิจกรรมลอดท้องช้างให้เป็นสิริมงคลสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยหากไปวันธรรมดาที่นี่ก็มีบริการขี่ช้างทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะฮะราคาคนไทยอยู่ที่ 100 ถึง 200 บาทต่างชาติ 200 ถึง 400 บาทขึ้นอยู่กับระยะเวลานะ15 นาทีหรือ 30 นาทีคาเฟ่สไตล์ฝรั่งเศสลาลูแบกสวยตั้งแต่หน้าร้านไปจนหลังร้านพื้นที่กว้างขวางด้านหลังติดแม่น้ำบรรยากาศสุดยอดมีมุมให้เลือกนั่งเยอะมุมถ่ายรูปก็แยะดูดีมีความแกรนด์ยิ่งใหญ่ใครเป็นสายถ่ายรูปทำคอนเทนต์ต้องห้ามพลาดเลยนะไปกันต่อที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชามจิ๋วที่ตั้งอยู่ข้างองค์การโทรศัพท์ตรงข้ามวัดมหาธาตุเจ้านี้เก่าแก่และอยู่คู่อยุธยามานานกว่า50 ปีตั้งแต่สมัยพายเรือขายจนตอนนี้ได้สืบทอดมาถึงรุ่นที่3แล้วเป็นร้านแนะนำประเภทบิ๊กกรูมองหรือร้านอาหารในราคาย่อมเยาแนะนำจากมิชลินไกด์กันเลยทีเดียวภายในร้านกว้างขวางมีที่นั่งให้เลือกเยอะแยะมีคนเข้าออกตลอดไม่ขาดสายมาช่วงเที่ยงพอดีลูกค้าแน่นมากใครอยากมาลิ้มลองรสก๋วยเตี๋ยวเรือแท้ๆรสชาติเข้มข้นไม่ต้องปรุงเพิ่มร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นนะจ๊ะปิดทุกวันพุธเด้อก็โบราณก็อร่อยแน่ๆ อร่อยกล้วยกลางกล้วยหมดแล้วเอาของไหว้คู่น้ำแดงเลยของทอดตัวเองไม่เสร็จเอาของเราไปถาดก่อนก็ได้นะอันนี้ก็โบราณหายากนี่ซื้อมาเต็มเลยคุณพี่นี่ขนาดวาประจำนะไม่กำลังจะบอกตัวเองเอาออกมาให้ถ่ายก่อนเพราะว่าต้องรอนานกว่าจะนี่คนอยุธยาแท้เลยใช่ไหมฮะใช่แน่นอนจ้านี่คนอยุธยาแท้แนะนำเลยอันนี้ข้าวเม่าทอดเนาะเดี๋ยวถอดให้อีเซนเนี่ยข้าวเม่าทอดฮะข้าวเม่าทอดชุดละ35 บาทชุดละ35 บาทอ๋อนี่วิธีการทอดใช่ไหมใช่การทอดโอ้คุณพี่ขอบคุณมากครับที่แนะนำค่ะจะยินดีค่ะยินดีค่ะศรีอยุธยาไลออนพาร์คเป็นสวนสัตว์เปิดใหม่แนว Wildlife Encounter Park แห่งแรกของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ให้ทั้งครอบครัวได้ชิลสนุกสนานใกล้ชิดสัตว์นานาชนิดสำหรับค่าเข้าสวนสัตว์นั้นราคาคนละ100 บาทเด็ก50 บาทเปิดให้เข้าชมตั้งแต่ 8.30 ถึง 17.30 นะครับพอเข้ามาก็แวะจุดแรกกันเลยถ่ายรูปกับน้องแสงแดดค่าบริการ300จะมีพี่ๆทีมงานนะมาถ่ายรูปให้เรานะครับและสามารถไปรับรูปฟรีได้ที่จุดบริการเลยเนอะโซนให้อาหารยีราฟเราก็สามารถใกล้ชิดกับยีราฟได้ด้วยการป้อนอาหารน้องๆนั่นเองเป็นอีกมุมถ่ายรูปที่ต้องห้ามพลาดเลยต้องทำเสียงแบบเชิญลิ้นหน่อยอย่าลืมดูเวลาด้วยนะครับจะมีโชว์การแสดงพิเศษจากน้องช้างอุรังอุตังและตอนนี้ก็ถึงเวลาแสดงของน้องสิงโตพอดีไปเรารีบไปดูกันโอเคนะครับดีนะครับความสามารถของน้องไลเดอร์เลยครับเรียบร้อยครับขอเสียงปรบมือให้น้องทองคำเลยครับดีครับนะครับสำหรับความสามารถในการเดินเต้นฝ่ายนะครับโอเคครับขอเสียงปรบมือนะครับและยังสามารถเข้าไปถ่ายรูปอย่างใกล้ชิดได้อีกด้วยนะฮะ300 บาทเช่นเคยปลาช่อนอเมซอนเฮ้ยวิ่งมาหากล้องด้วยเอ้ยตัวเล็กนิดเดียวอ่ะนี่ถ้าเทียบดิผมซูมกล้องนะ They tell me that I'm never gonna make it They want me to do something that could make sense They hate when I keep
I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do นี่และคุณซักผ้า a good job. Don't slack off. Wake up every morning, make โอ้โหดูมันงัดมันว่ากูโดนมันงัดอ่ะ that I wouldn't do. Making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody is right. Yeah, so I'ma figure out what else we succeed. And ถึงเวลาโชว์การแสดงของน้องช้างกันแล้ว โอ้แตกครับ can make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never. มาถึงไฮไลท์ของเราแล้ว น้องครับพี่พ่อล่อสามารถเข้าไปถ่ายรูปกับน้องๆได้ฟรีเลยนะ ส่วนใครที่อยากอุ้มน้องมีนาอายุ 4 เดือนค่าบริการ 50 บาทนะจ๊ะ อุ้มน้องเดินเที่ยวเล่นถ่ายรูปได้เลยบ่อจระเข้ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าตื่นเต้นและหวาดเสียวเพราะเราจะสามารถให้อาหารจระเข้ได้น้องๆก็จะกระโดดขึ้นมางับอาหารนะฮะเรียกได้ว่าตื่นเต้นและน่ารักสุดๆกันไปเลย The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity. ขี่ม้าแคระพร้อมถ่ายรูป 200 บาทนะครับแถมฟรีภาพถ่าย 1 รูป I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. ถึงเวลาโชว์ของน้องอูรังอูตังกันแล้วไปดูกันเลย From heaven and say damn I learned some lessons, and say damn I have no questions. I had fun in every second and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. ขากลับแวะสักการะหลวงพ่อรวยวัดตะโก พระมหาธาตุเจดีย์ปราสาทธิโกที่มีขนาดสูงใหญ่ตั้งอยู่โดดเด่นกลางวัดตะโกชั้นล่างจะเป็นฐานโล่งกว้างขนาดใหญ่มีโลงแก้วบรรจุสังขารหลวงพ่อรวยที่จะเปิดให้เข้าไปกราบไหว้กันได้นอกจากภายในบริเวณวัดตะโกยังมีศาลากลางน้ำที่สามารถให้อาหารปลาได้ส่วนตรงข้ามจะเป็นวิหารหลวงพ่อรวยตรงนี้จะเป็นจุดทำบุญนะฮะที่เราสามารถร่วมสร้างวิหารหลวงพ่อรวยและซื้อที่ดินได้นะกองบุญกองละ100 บาทแล้วเราจะได้กล่องสุ่มวัตถุมงคลมีให้เลือกตั้งแต่หมายเลข1 ถึง 9เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้ขอไหว้สักการะบูชาหลวงพ่อที่วิหารใหม่กันก่อนนะครับอันนี้นะเป็นกล่องสุ่มร่วมทำบุญหลวงพ่อรวยนะเราซื้อหมายเลข7นะหมายเลขจะมีตั้งแต่เลข1 ถึงเลข 9นะเลข7เป็นเลขวันเกิดนะมาดูว่าเราจะสุ่มได้อะไรหรือบอกกองบุญกองละ100 บาทนะครับว้าวอะไรอ่ะเป็นจี้เหรอเปิดเลยนี่สวยสวยนะ โอ้ได้จี้หลวงพ่อรวยนะเฮงปังเฮงปังสาธุรวยโอเครวยเดินทางกลับเข้าเมืองไปที่ศาลาอยุธยารีสอร์ทหรูใจกลางเมืองอยุธยาเปิดประตูไม้เข้าสู่ทางเดินอันโอโถงสัมผัสบรรยากาศกำแพงอิฐที่ได้รับแรงบันดาลใจจากป้อมปราการหรือกำแพงวัดเก่าแก่โบราณที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของอยุธยาสมัยก่อนซึ่งเป็นผนังอิฐสูง8 เมตรโค้งอย่างมีมิติไปตามการออกแบบสัมผัสมุมมองใหม่ๆจากการนำเอาอ่างแก้วมารับหยดน้ำที่ออกมาจากผนังน้ำหยดลงไปก็จะได้สัมผัสกับแสงที่เคลื่อนไหวไปมาคล้ายแสงเทียนในสมัยก่อนมุมนี้ถือว่าเป็นซิกเนเจอร์ของที่นี่เลยก็ว่าได้นะฮะตรงเข้าไปก็จะเป็นศาลาอยุธยาอิตาลีแอนด์บาร์ร้านอาหารบรรยากาศสบายริมแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมวิววัดสวยมนต์เสน่ห์แห่งเมืองเก่าซึ่งเป็นเสน่ห์ของอาหารร้านนี้เลยก็ว่าได้แต่น่าเสียดายนะฮะเราไม่ได้จองไว้อดเลยจ้าก็เลยมาปิดท้ายที่ท่าน้ำวิวแนวคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทพวกเราเลยนั่งรับประทานอาหารมื้อเย็นกันที่นี่เลยเมนูขึ้นชื่อนะฮะกุ้งแม่น้ำเผานะครับและอีกหลากหลายเมนูพร้อมชมวิวสวยของเมืองแห่งมนต์เสน่ห์อยุธยาและบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา